อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะวอกหรือมันจะหนานะคะเดี๋ยวเขาจะแตกตัวเป็นหนาจะไปจะ30แล้วต้องลิฟต์หน้าตัวเองโอเคต่อไปครีมกันแดดมันใช้ของอเนซ่านะคะเขย่าก่อนGlow Foundation นะคะของหน้าCollection นะคะเบอร์อะไรน่ารักมากเลยอ่ะเขาจะมีไอ้นี่แถมมาด้วยนะเป็นเนื้อสีนะคะน่ารักมากคนนะจะดูที่เขาเทปมาเขาก็จะแถมมากับไม้ของเขานะวีกลบแบบนี้ติดตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ก็ชอบแบบให้มีกลิตเตอร์เบาๆเซียนะ ดีแดงเจอร์เป็นแมตต์เนาะนี่โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะขอไปใส่ชุดก่อนแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะเหลือผ้าพันคอ10 นาทีพร้อมไปบินแล้วค่ะขอตัวไปบินก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะคลิปหน้าขอบคุณมากที่ดูจนจบนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ